คุณเตรียมสมองเสื่อมได้เลยถ้าคุณมี4สัญญาณนี้ข้อ1คือปวดหัวหลังตื่นนอนหาวบ่อยทั้งวันเป็นเราไม่หายสักทีหรือบางคนกินกาแฟเพื่อให้ตื่นมันก็ไม่ช่วยอะไรเลยมันก็ตื่นนะแต่สมองยังตื้ออยู่เหมือนเดิมข้อ2คือมีผื่นขึ้นตามตัวเพราะภูมิคุ้มกันเป็นพิษถ้ามันลามอย่าปล่อยทิ้งไว้ครับเพราะมันจะเสี่ยงติดเชื้อได้ง่ายซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดผื่นตามมาเนี่ยคือเครียดง่ายนอนไม่พอและนอนไม่เป็นเวลาครับข้อ3คือจะเริ่มท้องผูกท้องเฟ้อระบบย่อยเริ่มทำงานผิดปกติไม่ค่อยขับถ่ายร่างกายมันเลยเอาน้ำอันนั้นแหละครับไปใช้เลี้ยงร่างกายและข้อ4คือเริ่มมีอาการขี้ลืมเครียดง่ายอารมณ์แปรปรวนบ่อยความจำสั้นถ้าปล่อยทิ้งไว้มันก็สามารถลามไปเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับจิตได้เลย